นี่ต้นอะไรหรอ Google ต้นนี้เหรอครับแม่ครับต้นกงกลางครับ ต้นกงกลางเวลาขึ้นมาช่วยป้องกันไม่ให้บ้านเราพังด้วยนะเธอมาดูนี่สิเป็นโรงเรียนอนุบาลของสัตว์น้ำด้วยนะกงกลางที่เกี่ยวพันกันสลับซับซ้อน พวกมันคือกำแพงธรรมชาติที่คอยปกป้องชายฝั่งบ้านของเรา และลูกปลาตัวเล็กๆให้เติบโตอย่างปลอดภัยก่อนถึงเวลาออกเดินทางสู่ท้องทะเลกว้างหลายคนพยายามตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึกแต่สำหรับพวกเราเด็กของขนานสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่แค่หน้าบ้านของเรานี่เองค่ะป่าชายเลนผืนนี้คือสนามเด็กเล่นของพวกเราและเป็นโรงเรียนอนุบาลของเพื่อนตัวจิ๋วอย่างเจ้าปูก้ามดาบใบไม้สีเขียวที่ร่วงหล่นลงสู่ดินเลนจะค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารชั้นยอดที่สายน้ำจะพัดพาออกไปหล่อเลี้ยงแพลงก์ต้นและฝูงปลาในทะเลเป็นกลไกธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดดูสิปลาจากกระชังหน้าบ้านเราวันนี้คุณลุงได้ปลาอะไรบ้างคะข้าวครับ ชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและเกื้อกูลกับธรรมชาติปลาสดๆและสัตว์อื่นๆที่เดินทางจากท้องทะเลมาสู่จานอาหารที่บ้านนี่แหละค่ะคือผลประโยชน์ที่มอบให้กับคนที่ดูแลรักษาสายน้ำจากคลองท่อมสู่คลองหนานออกสู่ทะเลสายน้ำเชื่อมต่อกันเราต้องหมั่นดูแลทะเลของเราอาจารย์ปอบมาช่วยกันเก็บขยะดีกว่าเพื่อรักษาทะเลของเราไปกันบ้านเราอุดมสมบูรณ์ดีนะมีน้ำมีปลาให้กินทุกวันเลยไปหาสมบัติดีกว่าฮะสมบัติอะไรหรออ๋อสมบัติอยู่ในทะเลนี่เองคุณครูเคยสอนพวกเราเรื่องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตอนแรกหนูคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่พอได้มองออกไปที่กระชังปลาหน้าบ้านหนูก็เข้าใจความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมอบอาชีพมอบรายได้และมอบอาหารให้พวกเราทุกวันว้าวรู้ไหมคะว่าคลองขนานหน้าบ้านเรามีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครเพราะที่นี่คือจุดนัดพบสำคัญที่สายน้ำจืดจากอำเภอคลองท่อมไหลลงมาอุบกอดกับน้ำเค็มจากทะเลที่หนุนขึ้นมาทุกวันการผสมผสานครั้งนี้ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะที่เรียกว่าระบบนิเวศน้ำกร่อยซึ่งกลายเป็นแหล่งรวมธาตุอาหารชั้นยอดเลยค่ะนี่คือผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่พวกเราต้องดูแลป่ากงกลางครับบ้านเราปลอดภัยด้วยต้นกงกลางเย้พอทุกสายน้ำไหลเชื่อมโยงถึงกันทั้งของดีและของเสียจะเดินทางไปจบลงที่ทะเลเสมอ